วันนี้มากินข้าวนำกันเด้อจ้ะน้ำตกเนื้อน้ำตกเนื้อพริกก็ผักหลายอย่างจ้ะมีมะระขี้นกแล้วก็มะระจีนแล้วก็หอมแล้วก็มาเด้อจ้ะมากินน้ำกันมาแซ่บๆกันจ้าขมอำลำพอดีเลยพี่น้องนี่ก็ขมนี่ขมนี่ก็ขมส่วนจ้ะ
ำตกเนื้อติดมันเป็นลูกโดดเบิ่งหนังไปนำจ้ะ
แล้วจ้ะขอบคุณค่ะที่เขามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้เอได้แล้วจ้ะขอบคุณมากๆค่ะ